สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กกล้วยหอมบลูเบอรี่ค่ะสูตรเค้กกล้วยหอมนุ่มฟูผสมบลูเบอรี่สดหอมอร่อยสูตรทำกินทำขายทำง่ายๆไม่ยากค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็มาบดกล้วยไว้ก่อนค่ะใช้เป็นกล้วยหอมสุกงอมจำนวน200 กรัมหรือประมาณ2 ลูกค่ะบดง่ายๆด้วยการใช้ช้อนส้อมได้เลยนะคะเมื่อบดจนละเอียดดีแล้วแจ็คใส่น้ำมะนาวไปประมาณ1 ช้อนชาวิธีนี้ก็จะช่วยให้กล้วยของเราไม่ดำคล้ำค่ะต่อไปมาเตรียมบลูเบอรี่ค่ะตักแป้งที่เราจะผสมลงไปในบลูเบอรี่สดคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนำไปร่อนเอาแป้งส่วนเกินออกวิธีนี้จะช่วยให้บลูเบอรี่ไม่จมลงไปที่ก้นเค้กค่ะแป้งที่เหลือนำไปผสมกับเบกกิ้งโซดาและผงฟูคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นนำไปร่อนค่ะแจ็คร่อนแป้งแค่รอบเดียวนะคะเสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นพักแป้งไว้ก่อนค่ะต่อไปมาเริ่มตีส่วนผสมกันเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายและไข่ลงไปในโถแจ็คใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน3 ฟองแนะนำให้ตอกใส่ทีละ1 ฟองนะคะหากว่ามีไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะเสร็จแล้วก็เปิดเครื่องค่ะไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีไข่และน้ำตาลให้ขึ้นฟูจนส่วนผสมมีลักษณะข้นเป็นสีขาวหรือสีครีมอ่อนใช้เวลาประมาณ 6-7 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้ด้วยค่ะเมื่อได้ส่วนผสมประมาณนี้ก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่แป้งลงไปทีละน้อยจนกระทั่งแป้งหมดนั้นตีต่อเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันประมาณ1 นาทีค่ะเมื่อครบ1 นาทีก็ให้เราหยุดเครื่องและปาดโถค่ะเนื่องจากอาจจะยังมีแป้งที่ติดอยู่ด้านข้างให้ปาดมารวมกันค่ะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเป็นเวลา1 นาทีค่ะเมื่อครบ1 นาทีแล้วต่อไปก็ใส่เป็นน้ำมันพืชค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่น้ำมันลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งน้ำมันหมดเมื่อใส่น้ำมันหมดแล้วก็เปลี่ยนเป็นสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเป็นเวลา2 นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมเนียนเข้ากันดีค่ะจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะต่อไปก็ใส่กล้วยที่เราบดไว้ค่ะใส่ได้ทั้งหมดเลยค่ะจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันเป็นเวลา1 นาทีเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องค่ะต่อไปนำบลูเบอรี่ที่เราคลุกกับแป้งไว้ใส่ลงไปในส่วนผสมค่ะไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะคะเหลือไว้ส่วนหนึ่งเพื่อแต่งด้านบนค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นก็นำไปตักใส่ถ้วยได้เลยแจ็คใช้เป็นถ้วยขันข้าวขนาด8 เซนวางด้วยกระดาษจีบเบอร์ 3220สูตรนี้ก็จะได้ทั้งหมด12 ถ้วยพอดีค่ะตักส่วนผสมใส่ถ้วยแต่ละถ้วยน้ำหนักประมาณ85 กรัมค่ะตักใส่จนครบทุกถ้วยเลยนะคะเมื่อตักใส่ถ้วยแต่ละถ้วยเสร็จแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็ตกแต่งด้านบนด้วยบลูเบอรี่สดใส่จนครบทุกถ้วยแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ190 องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ20 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะถ้าใส่ถ้วยเล็กก็จะใช้เวลาน้อยกว่านี้ด้วยค่ะเมื่ออบจนครบเวลาก็ลองเปิดเตาเช็คสุกดูค่ะใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะๆติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะจากนั้นนำเค้กออกจากเตาแล้วก็พักไว้ให้เย็นโดยนำเค้กออกจากพิมพ์แล้วก็พักไว้ให้เย็นบนตะแกรงค่ะเค้กที่ออกมาจากเตาส่งกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะพักไว้ให้เย็นแล้วมาดูเนื้อเค้กกันค่ะเค้กที่ได้มีความนุ่มมากค่ะนุ่มมากๆเลยนะคะเนื้อเค้กกล้วยหอมผสมกับบลูเบอรี่ที่มีรสเปรี้ยวก็อร่อยไปอีกแบบค่ะเค้กกล้วยหอมบลูเบอรี่รสชาติหวานน้อยไม่เลี่ยน
อร่อยทานเพลินค่ะแจ็คทดลองใส่กล่องขนาด8เซนก็ใส่ได้พอดีเลยค่ะเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ